สวัสดีครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Soul Knight Prequel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการรีวิวนะครับอาชีพเรนเจอร์เช่นเคยนะครับแต่ว่าเป็นสายมีดบินนะครับหรือว่ากงจักรนั่นเองนะครับดังในตัวอย่างนี้นะครับเป็นการทดสอบดาเมจนะครับของสายนี้ท่านจะเห็นว่านะครับขนาดของกงจักรนะครับมีขนาดที่ใหญ่มากคือเต็มหน้าจอเลยทีเดียวนะครับแล้วแถมทำให้ภาพนั้นกระตุกนะครับเป็นอย่างยิ่งดังนั้นสายนี้นะครับถ้าเราจะเล่นนะครับต้องทำการปิดเอฟเฟกต์โดยทีเดียวนะครับมิอย่างนั้นนะครับจะไม่สามารถเล่นได้นะครับสำหรับคอมใครที่แรงนะครับอาจจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าใครที่คอมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับรับรองว่าเหมือนผมนะครับขนาดแรมเยอะนะครับแล้วก็คอมก็ขนาดกลางๆนะครับยังกระตุกขนาดแค่ต้องการแค่ทดสอบดาเมจเท่านั้นนะครับยังกระตุกขนาดนี้นะครับดาเมจที่เคยทดสอบได้นะครับประมาณ 5,000 ทีนะครับแต่ไปได้ไกลกว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันกระตุกนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปิดเอฟเฟกต์ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการทราบนะครับว่าวิธีการปิดเอฟเฟกต์ปิดตรงไหนนะครับก็ทำตามได้เลยนะครับเราก็ทำการเลื่อนตรงนี้นะครับให้เป็นความโปร่งใสเลยครับให้เหลือแค่ 10% เท่านั้นก็พอมันก็ยังพอเห็นอยู่ลางๆอยู่นะครับก็รู้สึกว่าจะลื่นขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะเลยนะครับแต่ก็ยังกระตุกนิดนึงอยู่ดีนะครับก็ยังดีกว่าที่ไม่ปิดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดาเมจกันใหม่นะครับว่าดาเมจได้เท่าไหร่สำหรับสายนี้นะครับที่ทดสอบดูนะครับทดสอบดาเมจนะครับได้ประมาณ 5,000 กว่านะครับเพราะว่าพันธะไม่ครบนั่นเองนะครับถ้าพันธะครบก็น่าจะสู้สายปืนสั้นได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะสายปืนสั้นนั้นทำได้ประมาณ10,000นะครับแต่ว่าสายนี้ทำได้ประมาณ 5,000 เพราะว่ามันต้องเพิ่มพันธะอีก2อันคือพันธะจะเยอะกว่าสายปืนสั้นนั่นเองดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีพันธะ4สล็อตนะครับให้เยอะกว่า1อันไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถใส่พันธะได้ครบนะครับก็เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูของสวมใส่กันเลยดีกว่านะครับสำหรับในส่วนของสวมใส่นั้นนะครับเราใส่ของอันเดิมเลยนะครับของอันเดิมของสายปืนสั้นนะครับเพราะว่าอาชีพเรนเจอร์นะครับก็ใส่ชุดเหมือนกันนั่นเองนะครับเพียงแต่เปลี่ยนแค่อาวุธเท่านั้นจากอาวุธปืนสั้นนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นปืนยาวนั่นเองนะครับส่วนในความสามารถมันก็ใช้เป็นความเสียหายต่อเนื่องนะครับทั้งหมดเหมือนกันเลยแล้วก็ในส่วนออปชันที่เราจะเสริมมานะครับควรจะเอาเป็นบูทเอฟเฟกต์เบสฮาร์ดนะครับเหมือนกันแต่อันนี้ยังรีหาไม่ได้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็เปลี่ยนเป็นดาเมจกายภาพก็ดีเหมือนกันครับหรือว่าดาเมจระยะไกลนะครับเพียงเท่านี้เองนะครับในส่วนอาวุธเราก็จะเพอร์เฟกต์แล้วนะครับและในส่วนชุดต่างๆนะครับเหมือนกับสายปืนสั้นนะครับสามารถดูได้ในคลิปที่แล้วเลยนะครับต่อไปนะครับเรามาดูในการอัพทักษะนะครับหรือว่าสกิลของเรานั่นเองนะครับอันนี้คือแผนผังครับในการอัพสกิลของสายนี้นะครับในฝนธนูนะครับหรือฝนดาวตกนะครับเราก็จะอัพประมาณนี้นะครับอันนี้เราไม่ต้องกดใช้นะครับมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆสกิลพาสซีฟเลยนะครับแล้วก็กงจักรนะครับจะใช้แค่3อันนี้เท่านั้นก็อัพให้ได้เลเวล5เลยนะครับจะได้แรงขึ้นก็มีหลักๆ2อันนี้นะครับแล้วด้านล่างนะครับก็อัพให้เต็มเลยนะครับสกิล2อันนี้อัพให้เต็มไปเลย10เลยนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับในส่วนของปุ่มลัดนะครับก็เซตประมาณนี้นะครับก็จะใช้เป็นออโต้อยู่3อันนะครับเราก็กดแค่แดชอย่างเดียวนะครับก็รู้สึกว่าจะเล่นง่ายด้วยนะครับเล่นง่ายมากถ้าคอมแรงนะครับน่าจะสนุกกว่านี้นะครับในส่วนของฟาสโตนนะครับหรือว่าพันธะในภาพรวมนะครับจะมีประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมมีพันธะอยู่แค่ประมาณ6อันนะครับส่วนลูกศรชั้นดียังไม่ครบนะครับขาดเป็น1อันเพราะว่ามันไปซ้ำกับด้านบนนะครับ
จริงๆเราเสริมไอ้ตัวนี้ก็ได้นะครับสมาธินะครับเสริมสมาธิหรือว่าจะเสริมเป็นยอดสิงห์นะครับไอ้ตัวยอดสิงห์นี่ก็จะเพิ่มดาเมจทางกายภาพไปอีกถ้าเรามีพันธะ4สล็อตเยอะกว่านี้นะครับเราสามารถจะใส่พันธะทั้ง2อันนี้เข้าไปได้นะครับแต่ถ้าใครมีพันธะแค่3รูนะครับ4รูนี่หายากมากก็จะได้ประมาณนี้นะครับ6ก็จะได้พันธะประมาณ6อันประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเล่นได้แล้วนะครับต่อไปในส่วนของเอโลดอนนะครับก็ใส่เป็นบอส3ตัวนี้เช่นเดิมนะครับเหมือนสายปืนสั้นเลยนะครับและในส่วนการเสริมพลังนะครับก็อัพได้เลเวล70ไปเลยนะครับในส่วน Echo นะครับก็ใส่เป็นสูญเสียอำนาจนะครับแหวนมือมายากรนะครับดวงเนตรอสรพิษนะครับหนังสือทางโลกนะครับ4ชิ้นนี้ส่วนวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั้นนะครับเราจะเปลี่ยนจากผมสีดำนะครับของสายปืนสั้นมาเป็นผมสีทองนะครับแล้วก็ใช้ตัวบนเป็นลดคูลดาวน์นะครับเพราะว่าสายกงจักรนั้นมันจะคูลดาวน์นานนะครับเราจะเป็นที่ต้องลดให้ได้เยอะที่สุดนะครับไม่อย่างนั้นสกิลจะออกไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับส่วนของผมสีทองนี้นะครับก็จะเพิ่มความเสียหายนะครับของใบมีดนะครับมีดหมุนๆนะครับให้ได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับเราก็จะใส่เป็นผมสีทอง4อันแล้วในส่วนความสามารถนะครับก็เน้นหนักนะครับในความเสียหายขั้นสูงนะครับไม่สนใจครับป้องกันศัตรูนะครับความเสียหายครินะครับความแม่นยำนะครับนอกนั้นก็หลักๆก็ลงที่พลังโจมตีเลยก็ดีเหมือนกันนะครับและในส่วนอินคาเนตนะครับอักเซียนอินคาเนตนี่ก็ใส่เป็นบอสฮาเดสนะครับก็ถือว่าแรงที่สุดแล้วมั้งครับเพราะว่าใส่เมดูซ่าก็ดูไม่แรงเท่าไหร่นะครับและต่อไปนะครับในส่วนของคู่หูนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็จะใส่เป็นตัวนี้นะครับมังกรทางกายภาพนะครับเพิ่มทางกายภาพอีก 16% ก็จะได้โจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับจริงๆแล้วนะครับสายนี้ก็เล่นค่อนข้างที่จะมันอยู่เหมือนกันนะครับสนุกด้วยนะครับเพราะว่าสกิลมันอลังการงานสร้างดีนะครับใหญ่แทบจะเต็มจอนะครับเราวิ่งไปที่ไหนนะครับมอนก็ตายที่นั่นนะครับตายอย่างรวดเร็วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกสายหนึ่งนะครับที่เล่นสนุกนะครับแต่สำหรับคอมผมมันค่อนข้างที่จะกากอยู่นะครับก็เลยกระตุกนะครับทำให้ต้องปิดเอฟเฟกต์นะครับถ้าเราเปิดเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับกระตุกแน่นอนนะครับถ้าไปกรณีที่มีดันที่มอนเยอะๆนะครับอย่างเช่นถ้าเราลงดันเจียนเขาวงกฏแพนดอร่าแล้วนะครับอันนั้นนี่คือกระตุกแน่ๆเลยนะครับเดี๋ยวก็ว่าจะหาเก็บเงินก่อนนะครับซื้อคอมใหม่เอาให้ที่แรงกว่านี้นะครับไม่งั้นยิ่งนานวันครับขนาดเกมพวกนี้ยังเริ่มจะกระตุกขึ้นไปทุกทีแล้วนะครับก็สำหรับสายนี้นะครับถ้าใครอยากที่จะลองเล่นดูนะครับเป็นสายที่สนุกแต่คอมท่านจะต้องไหวด้วยนะครับก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับสายกงจักรนะครับหรือว่ามีดหมุนนั่นเองนะครับก็เป็นอีกสายหนึ่งนะครับที่ท็อปเซิร์ฟนะครับเขาใช้กันนะครับเพราะว่ามันเคลียร์มอนได้ไวนั่นเองนะครับแล้วก็วงสกิลมันกว้างนะครับแต่สำหรับตัวผมเองนะครับชอบสายปืนสั้นมากกว่าเพราะว่าเอฟเฟกต์ของมันนะครับไม่ค่อยทำให้ภาพกระตุกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลื่นกว่านี้นะครับส่วนสายกงจากนี้นะครับขนาดเราปิดเอฟเฟกต์แล้วนะครับก็ยังค่อนข้างที่จะกระตุกนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยเอฟเฟกต์ของมันเองนะครับแล้วสำหรับการเคลียร์มอนนั้นนะครับผมก็ชอบสายปืนสั้นมากกว่าด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นสายที่ฆ่าบอสได้ไวกว่าสายกงจักรครับสายกงจักรนี้เท่าที่ลองดูนะครับเคลียร์มอนตัวเล็กครับไวกว่าแต่ว่าฆ่าบอสได้ช้ากว่านะครับแต่ว่าสายปืนสั้นอาจจะเคลียร์มอนตัวเล็ก
พอๆกันครับหรือว่าช้ากว่านิดนึงแต่ว่าฆ่าบอสได้ไวนะครับเพราะว่ามันโจมตีมอนเดียวๆนะครับได้ค่อนข้างจะไวกว่าถ้ามันเจอมอนที่มีเยอะๆนะครับสายกงจักรนี่จะไวกว่าเพราะว่าสายปืนสั้นมันจะต้องลิงก์ไปลิงก์มายิ่งเยอะนะครับดาเมจมันยิ่งลดลงทำให้เคลียร์มอนที่เยอะช้ากว่านั่นเองนะครับก็เป็นการรีวิวอีกสายหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะลองเปลี่ยนนะครับมาลองเล่นสายใหม่ๆดูนะครับสายกงจักรนะครับก็ลองมาเล่นดูได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการรีวิวเท่านั้นนะครับว่าสายอีกสายหนึ่งนะครับของอาชีพเรนเจอร์เป็นแบบไหนนะครับก็เอาไว้เราจะมารีวิวอีกสายหนึ่งนะครับในคลิปต่อไปนะครับก็รอติดตามชมได้ว่าในสายสุดท้ายของอาชีพเรนเจอร์นั้นนะครับก็มาติดตามชมกันได้ครับในสายอีกสายหนึ่งนะครับที่เหลืออยู่นะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับก็รอติดตามชมกันได้ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ